बहुत ही ज़्यादा पड़ रही है ना, बहुत ज़्यादा पड़ रही है। इधर देख ले। हाँ खुश्क है ना सर, इधर जो है ना कोई 36 है टेम्परेचर है, 36 तकरीबन 32-36 इस तरह गुजर रहा है टेम्परेचर। ขอบคุณค่ะขอบคุณอาจารย์นำดีด้วยนะคะที่ส่งเพลงนี้มาให้หนูเลือกนะคะเป็นเพลงที่แบบพอเห็นปุ๊บแล้วตื่นเต้นนะคะอยากร้องแล้วก็จะเป็นเพลงที่อยู่ในเมมโมรี่ของหนูนะคะเป็นครั้งแรกกับวงที่ได้ร้องนะแล้วก็ได้มาร้องกับวงมิสซูริชิสำหรับเพลงต่อไปนี้นะคะเป็นเนี่ยตื่นเต้นถ่ายจากด้านครับการร้องเพลงนี้จะบอกผมไม่ได้นอน